สารเพียงตาสื่อสารเสียงเศร้าสร้อยเป็นดั่งถ้อยคำบางอย่างในวันนั้นเราได้แอร์บินขึ้นเหมือนทุกวันแต่ว่ามันมีเหตุการณ์สะเทือนใจพุ่งทะยานแหวกฟ้านภาอากาศวิปลาสเกิดเหตุสุดวิสัยเครื่องยนต์นั้นมันทำงานผิดแปลกไปออกบินได้ไม่นานจากดอนเมืองกว่า200ชีวิตถึงจุดจบดิ่งกระทบอุทยานจนเป็นเรื่องได้ยินเสียงระเบิดเป็นเนืองสั่นสะเทือนก้องฟ้าพนาวันเป็นสุสานของคนไทยและต่างถิ่นต้องสูญสิ้นสูญเสียไม่คิดฝันไม่ว่าจะผ่านนานปีกี่เดือนวันเหตุการณ์นั้นไม่มีวันถูกลืมเลือนสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องผู้ชายเล่นรถนะครับผมวันนี้นะครับได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้ามาสักการะดวงวิญญาณของเราด้าแอร์นะครับที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับในบริเวณนี้เมื่อปี2534นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับจะเป็นชิ้นส่วนนะครับหรือว่าเศษซากของเครื่องบินนะครับที่ได้ตกลงมาที่อุทยานแห่งชาติพุเตยตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญคนไทยเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมทางอากาศหรือทางเครื่องบินนะครับที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเลยนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้กันเลยทีเดียวนะครับผมเครื่องยนต์นะครับขัดข้องกลางอากาศนะครับหลังจากขึ้นบินที่ดอนเมืองได้ประมาณ 15-16 นาทีเท่านั้นเองนะครับโดยกัปตันและนักบินผู้ช่วยเนี่ยนะครับได้สังเกตเห็นความผิดปกติของเครื่องยนต์หนึ่งนะครับโดยเครื่องยนต์หนึ่งเนี่ยมีการทำงานผิดปกตินะครับแล้วก็ทางกัปตันและนักบินผู้ช่วยเนี่ยได้ทำการศึกษาคู่มือนะครับแล้วก็ปรากฏว่านะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความผิดพลาดทางระบบนะครับจากนั้นอีกไม่นานนะครับก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นกลางอากาศนะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนเครื่องบินนะครับก็ตกลงมาบริเวณนี้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีการเข้ามาสำรวจนะครับปรากฏว่าไม่พบผู้รอดชีวิตเลยนะครับผู้เสียชีวิตและสูญหายเป็นคนไทยและคนต่างชาตินะครับกว่า223คนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจเป็นอย่างมากนะครับโดยสายการบินเราได้นะครับก็จะทำการบินไปต่างประเทศนะครับแล้วก็เกิดเหตุขัดข้องขึ้นมาก่อนจนเป็นโศกนาฏกรรมที่เห็นกันตรงนี้นะครับก็ยังมีเศษอะไหล่เครื่องบินนะครับที่ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็มีการสร้างศาลเพียงตาเพื่อที่จะสักการะดวงวิญญาณที่สูญเสียไปนะครับก็นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อที่เขาสนนะครับยังไงติดตามนะครับเส้นทางการเดินทางกันได้นะครับ